วัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับวันนี้มาเลี้ยงงัวตอนเลิกงานครับก็เลยมาถ่ายเบิ่งช่วงฝนตกพายุเข้าช่วงนี้นี่แหละครับน้ำท่วมเต็มให้หน้าเลยนี่นะครับเต็มมิลลี่เลยนะครับเต็มวัตถุให้เลยล่ะฝนกำลังสิมาอีกแล้วครับโอ้ฟ้าเหลี่ยมแล้วครับทางผุนทางผู้ตกแล้วนี่นะครับบรรยากาศที่เถียงหน้าครับนี่มาเรียงบัวเฮ้ยเลี้ยงเฉากล้วยตัวใหญ่เลยครับสองตัวนี้นับสองตัวนี้ใหญ่แล้วตัวเลี้ยงกับเฉากล้วยครับมีเรียงไกลบนกระสุนตกมาอีกแล้วครับบรรยากาศปล่อยงัวกินยำแรงครับไปเลี้ยงบ่ได้ครับมันไปเลี้ยงไก่บ่ได้เพราะว่างัวมีน้ำเตรียมมีหญ้าขายามีหญ้าอย่างครับเลยให้กินแต่ละเลาะใกล้ๆนะครับครับพอดีมีบาวพุ่มเอาขี้ดำมาลงครับเดี๋ยวผมจะไปเอาขี้ดำลงซอยก่อนว้ายพอดีตัวแม่แดงตัวนี้ว่ามาใช่ก็จะมาผสมพันธุ์ให้อยู่ครับผสมเทียมก็ไปเห็นเพิ่นมาบุครับตัวนี้เพิ่นขึ้นแล้วสงสัยจะได้ผสมเองมั้งนี่ครับบอดเดี๋ยวนะครับแต่ทายาทไม่2 ตัวโอ้ได้ตัวนึงครับนะครับเอาไปซ้ำฟังฝนที่ตกแล้วครับมาเอาบุญบั้งไฟด้วยครับเด้อ25-26 พฤษภาคมเดือนนี้แหละครับที่25-26ใกล้จะถึงนี่แหละมาแม่โอเลี้ยงเฉากล้วยมาเร็วนี่ครับบ่าวภูมิอะไรเนี่ยเขาเอิ้นอะไรเนี่ยขี้ดำขี้อ้อยบ่กากเพิ่นจะเอามาทำอะไรนี่ยังไม่ทราบกับเพิ่นอ๋อจะมาโรยใส่หญ้าใส่หญ้าเหรอโอ้โหฝากมาแล้วครับมาปิดกันเด้อนี่บ่ได้สัญญาสาบานกับผู้ใดล่ะบ่เคยเห็นผิดโอ้ยเดี๋ยวผมขอไว้สำนีก่อนครับฟ้าเหลี่ยมมาแล้วยังมาไก่ไข่กันแล้วกันนี่ครับโล่งขี้ดำครับเอาหุ้มเครื่องก็หลายเด้หญ้าผมกระปุกหญ้าคือกันมันหลายอยู่แต่ว่ามันบ่หลายสู้เที่ยวเลยนี่มันหนักคือขี้อ้อยกากอ้อยครับนี่ครับมันจะมีเป็นเห็ดกับมีได้เนี่ยไข่อยู่นี่อยู่ใส่เห็ดอยู่ใส่วะนี่แหละเกิดเขาแต่เอาลงเอานี่ไปใบสั้นหนึ่งเอาเสื้อเอาดินลงก่อนแล้วเอานี่ลงเอาดินทับเอานี่ลงเอาดินทับเราเอาเสื้อไหมเอาเพียงปุ๊กเสื้อเห็ดไปซื้อเสียมาใส่ยังเกิดเห็ดเปียงวนมาเสียบพี่ปลาวานมาเสียบชูบูเห็ดเปียงดีกว่าเห็ดเปียงบ่ได้ล่ายังผมว่ามือขึ้นได้หลายอยู่12 ตัวมาเอาที่ไหนอ่ะแมงดา
บ่เอาบ่เดี๋ยว เมื่อนี่มาเอาอยู่อันได้ประมาณจัก7-8ตัวละอันที่นับตัววัตถุตัวกันบ่เป็น10เช้ากุดอ่ะ อืม ปลาขาวปลานิ่น เอาปลานินแสดงว่า ปลานิ่นหนองใครไม่รู้ หนองค่อยแหละเพราะว่าค่อยเอา บ่ มาจาก มันอยู่ข้างใต้ อ๋อมันก็ลงขึ้นลงค่อยเอามา แข่งกันแล้วบ่ชุดตัวนี้ บ่เต็มให้หน้า บ้านแล้วซื้อพูดเอาอยู่หมองทางขึ้นนะเห็นป่ะหมองลงทางอย่างนะ อืม แหไปตรงไว้โอ้ได้ปกอบาทเดียวได้หาตัวเอง ใส่บ่อนใด มันเดี๋ยวหมองลงทางอย่างเว้ย อืมหึนี่เป็นซาดเลยเนี่ยทรงคืออยู่เอาไหม เดียววัน นะครับบรรยากาศใจคำนึกว่าจะเอาง้อเขาคอกครับ เดียวจังได้อู้เดี๋ยวขัดวะเดี๋ยวไปว่า พายุ ไม่ได้เขียน เขาวันถึงวันที่ 6 เลยครับผุ่นโอ้ฟ้าเรียม เอาผู้ใดใส่ ครับบรรยากาศกับคำฟ้าห้องฟ้าครึม ว่าเอาไหมแท่งของไหนอยู่เนี่ยหมดแท่งว่าเด็กปันเอาเลย เด็กผู้หญิง ว้าย ผู้ปีคนเล็กไม่ได้ ไม่เอาอะไรหรอกเครื่องก็เด็กก็เสือก็เด็กใส่แม่ เครื่องเมื่อไรก็สิบโมงแพงเขา เขายังปั๊มน้ำนี่แม่ ทั้งนั้น นี่เอากล้วยเล็กอันจอดเทียบกับปั้นใส่ปั้นรถแล้ว มันเลยหาไฟคือเก่า เขาเติมมันกัน พอดี เลยหาไฟ เอาขี้อ้อยนะครับ ก็เด็กปัน ที่เป็นกากอ้อย ก็เด็กมาใส่แล้วสาย ปุ๋ยสันดีได้นะครับ โอ้ยผมไปเอาง้อเขาคอกก่อนเด้อโอ้ยฟ้าเรียมแล้วครับฟ้ามาแล้ว โซลาเซลล์แม่ เขาคอกเอาง้อเขาคอกครับ
นะครับผมเขาฤดูทำนาแล้วนะครับ เพราะว่ากำลังฝนฝ่าขนองฝนกำลังสิโตอีกแล้วครับขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานเบาคนเมืองครับมาเลยคำนะครับมือหนีมาเอาเลี้ยงงัวเขาคอกครับผมป่วยแล้วครับพายุฝนฝ่าขนองทางฝุ่นแล้วครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องคนอีสานเบาคนเมืองครับมือหนีเบาพุ่มก็มาลงขี้อ้อยเพราะว่าใช้เฮียนจังเบาพุ่มไปแก่ขี้อ้อยป้าลงอยู่นี่ครับผมขอให้ยืดดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ